ค่ะลำดับต่อไปค่ะ อดีตคณะครูโรงเรียนบ้านราปูค่ะ วันนี้ก็มาด้วยนะคะ แต่ละท่านก็ย้ายไปหมดแล้วนะคะ แต่ยังมีความรู้สึกดีๆกับท่านผอ.ประสิทธิ์นะคะ วันนี้ก็เลยมามอบของขวัญของที่ระลึกให้นะคะค่ะ อาจารย์สุภาวดีโวหารนะคะ อดีตคุณครูโรงเรียนบ้านราปูค่ะค่ะคุณครูอาทัยรัตน์อดีตคุณครูโรงเรียนบ้านราปูค่ะคุณครูอารุณีค่ะอดีตคุณครูโรงเรียนบ้านราปูค่ะต่อไปค่ะเป็นอดีตของคณะครูโรงเรียนบ้านราปูนะคะคุณประสิทธิ์กบใหญ่นะคะคุณสมคิดเพียรกิจนะคะคุณชนิการธรรมวิสุทธ์นะคะคุณจิตราพรละเอียดนะคะคุณตะวันจันทร์สอนคุณอำนวยบรรจงคุณแอนนาเพชรพาดเพชรกาดขออภัยค่ะคุณวนิดาบุตรสมานสายเสนนะคะคุณพิมวรัตน์ชัยรักค่ะคุณเยาวดีเล็กกุลค่ะคุณเยาวภาแท้ตันค่ะคุณขวัญตาวาหักค่ะเรียนเชิญเก็บภาพร่วมกันนะคะภาพความประทับใจแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะแต่ละท่านก็เป็นอดีตของคุณครูโรงเรียนบ้านราปูหมดเลยนะคะแต่ละท่านตอนนี้ก็บางท่านก็เกษียณไปแล้วนะคะบางท่านก็ยังคงสอนอยู่แต่ต่างจังหวัดนะคะท่านอุตส่าห์เดินทางมานะคะเพื่อมาด้วยรักและผูกพันนะคะของท่านผอ.กับคณะครูค่ะครับเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะทุกท่านเลยนะขอบคุณทุกท่านเลยครับ